3 เสียง Sound Effect ที่ช่องเราใช้บ่อยๆ มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะว่าเสียงที่เราใช้เปิดคลิปมันคือเสียงอะไร เดี๋ยววันนี้เรามาบอกเสียงแรกคือเสียงนี้มันมีชื่อว่า Riser Metallic เราจะใช้ในการเปิดฮุกหรือว่าอินโทรนะเพื่อใช้ในการดึงความสนใจให้คนหยุดดูคลิปเราอาจจะใช้ร่วมกับเอฟเฟกต์ซูมอินเข้าเพื่อให้มันแบบว่าImpact มากขึ้นเอฟเฟกต์ที่2อันนี้ก็ใช้บ่อยมากมันคือเสียงนี้ชื่อของมันคือเสียง Whoosh เสียงนี้เราจะใช้ในการสลับซีนนะสมมุติว่ามีการคัตปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็จะใส่ตรงนี้เพื่อให้แบบมันไม่น่าเบื่อหรือว่ามีลูกเล่นมากขึ้นซึ่งมันก็จะช่วยดึงความสนใจของคนได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่3คือเสียงนี้เพื่อนๆคิดว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรและใครรู้ว่าเราใช้ในตอนไหนบ่อยที่สุดลองคอมเมนต์ตอบกันหน่อยใครอยากให้เรามาแนะนำอะไรอีกลองพิมพ์ทิ้งไว้เลยนะเดี๋ยวเรามาทำคลิปตอบ